ก็วันนี้น้องน้ำมนต์นะคะก็จะมาสอนการพิมพ์คำถามและตอบนะคะใน TikTok ของ KitKat นะคะทุกคนให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปที่ตรงนี้นะคะมันจะขึ้นเป็นคำถามและตอบอยู่ใช่ไหมคะให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่กับช่อง KitKat แล้วนะคะก็วันนี้น้องน้ำมนต์นะคะก็จะมาสอนการพิมพ์คำถามและตอบนะคะใน TikTok ของ KitKat นะคะทุกคนเดี๋ยวน้ำมนต์นะคะก็จะมาสอนการกดเข้าไปคำถามและตอบได้เลยค่ะต่อก่อนอื่นเลยนะคะให้ทุกคนเนี่ยกดเข้าไปที่ตรงนี้นะคะมันจะขึ้นเป็นคำถามและตอบอยู่ใช่ไหมคะให้ทุกคนกดคลิกเข้าไปกดคลิกโอเคเสร็จแล้วมันก็จะเป็นขึ้นมาแบบนี้อันนี้นะมันไม่รู้นะว่าใครถามอะไรKitKatนะคะก็เสร็จแล้วเห็นปุ่มตรงนี้ไหมเขาถามว่าถามคำถามสมมติว่าใครอยากถามว่าKitKatชอบกินอะไรหรือใครอยากถามว่าอยากให้KitKatไปไหนหรืออยากให้ทำอะไรยังไงเกี่ยวกับKitKatหรืออยากบอกว่าอยากทำอะไรดีอยากให้KitKatอยากให้น้ำมนต์เนี่ยถ่ายวิดีโอลง TikTok ว่าKitKatกินอาหารเยอะไหมหรืออะไรก็สามารถกดคลิกตรงนี้ได้แล้วก็พิมพ์นะคะเขาขึ้นมาว่าคุณอยากรู้เรื่องอะไรก็คือบอกไปเลยค่ะอาดิเช่นน้ำมนต์ถามนะคะว่าKitKatนิสัยเป็นอย่างไรนะคะเราพอเสร็จแล้วมันจะขึ้นเป็นแบบนี้อันนี้ว่าKitKatนิสัยเป็นอย่างไรแล้วเสร็จแล้วเราก็กดโพสต์ตรงนี้ได้เลยนะคะกดโพสต์แล้วมันจะอยู่นะคะแต่อันนี้เดี๋ยวน้ำมนต์นะคะเขาบอกไว้ก่อนเลยนะคะก็ถ้าใครเสร็จแล้วทุกคนก็สามารถกดที่โพสต์ได้เลยนะคะแล้วมันจะขึ้นมาใน TikTok ของน้ำมนต์เป็นกล่องขาเข้านะคะทุกคนก็นั่นแหละก็ฝากติดตาม TikTok KitKat ด้วยนะคะทุกคนก็อย่าลืมไปเข้ากันถามกันเยอะด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวน้ำมนต์นะคะจะตอบนะคะบางทีถ้ามีช่วงว่างน้ำมนต์ก็จะตอบด้วยนะคะนี่นะคะทุกคนสอนแล้วนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็มาเลยกันเนาะก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ก็ Subscribe ช่อง KitKat ด้วยนะคะทุกคน